เรื่องราวความรักของสร้อยและสุรเชษฐ์ได้เริ่มต้นขึ้นท่ามกลางความแตกต่างทางฐานะและการต่อต้านจากผู้ใหญ่ทั้งคู่ต้องเผชิญกับการทดสอบมากมายทั้งการพัดพรากการหักหลังและแม้กระทั่งความเป็นความตายเขาและเธอจะพากันผ่านอุปสรรคมากมายขนาดนี้ได้ยังไงรับฟังในเพียงภาคแต่รักเราไม่มีวันพังณหมู่บ้านเล็กๆริมทะเลมีเด็กสาวคนหนึ่งนามว่าสร้อยเธอไม่เหมือนใครในหมู่บ้านด้วยผมยาวสลวยสีดำครับและดวงตาที่เป็นประกายดังดวงดาวแม้จะกำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่จำความไม่ได้แต่สร้อยกลับเติบโตมาเป็นสาวน้อยผู้ร่าเริงและกล้าหาญทุกเช้าเสียงหัวเราะใสๆของสร้อยจะดังก้องไปทั่วหมู่บ้านเธอวิ่งเล่นกับเด็กๆคนอื่นปีนต้นมะพร้าวเก่งกว่าใครและว่ายน้ำในทะเลได้ไกลที่สุดชาวบ้านต่างรักใคร่เอ็นดูเธอยายของสร้อยภูมิใจในตัวหลานสาวมากวันหนึ่งขณะที่สร้อยกำลังเดินเก็บเปียกหอยริมชายหาดเธอได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากเด็กชายตัวน้อยคนหนึ่งกำลังจมน้ำสร้อยไม่รีรอเธอกระโดดลงน้ำทันทีและว่ายไปช่วยเด็กชายอย่างรวดเร็วด้วยความกล้าหาญและว่องไวของเธอทำให้สร้อยช่วยชีวิตเด็กชายไว้ได้ทันเรื่องราวความกล้าหาญของสร้อยแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านทำให้เธอกลายเป็นสาวน้อยคนแกร่งแม้ชีวิตจะไม่ได้สุขสบายแต่สร้อยก็มีหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและความกล้าหาญพร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งใดก็ตามที่ชะตาชีวิตจะนำมาวันหนึ่งท้องฟ้าเริ่มครึ้มด้วยเมฆดำทะมึนลมพัดแรงจากต้นมะพร้าวริมหาดเอ็นไหวสร้อยรีบวิ่งกลับบ้านพร้อมกับตะกร้าป่าที่เธอหามาได้แต่แล้วสายฝนก็เทกระหน่ำลงมาอย่างหนักขณะที่สร้อยกำลังหาที่หลบฝนเธอได้ยินเสียงม้าร้องดังมาจากไกลๆด้วยความอยากรู้อยากเห็นเธอจะมุ่งหน้าไปทางนั้นและพบชายหนุ่มรูปงามกำลังพยายามควบคุมม้าตัวใหญ่ที่ตื่นตระหนกเพราะฟ้าผ่าสร้อยไม่ดีรอที่จะช่วยเหลือเธอวิ่งเข้าไปจับบังเหียนม้าพูดปลอบเบาๆด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลจนม้าค่อยๆสงบลงชายหนุ่มมองสร้อยด้วยความทึ่งและขอบคุณมากเจ้าช่างกล้าหาญและเก่งกาจจริงๆข้าชื่อสุรเชษฐ์ชายหนุ่มแนะนำตัวข้าชื่อสร้อยเจ้าค่ะยินดีที่ได้ช่วยสร้อยตอบพร้อมรอยยิ้มทั้งสองมองตากันท่ามกลางสายฝนหัวใจเต้นแรงด้วยความรู้สึกแปลกใหม่ที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนสุรเชษฐ์ชวนสร้อยไปหลบฝนที่ศาลาริมทางทั้งคู่คุยกันอย่างสนุกสนานสุรเชษฐ์เล่าว่าเขาเป็นลูกชายของเศรษฐีในหมู่บ้านข้างๆมาธุระที่นี่และหลงทางส่วนสร้อยเล่าเรื่องชีวิตของเธอที่บ้านริมทะเลให้ฟังเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วฝนหยุดตกแล้วแต่ทั้งคู่ยังคุยกันไม่รู้จบดวงตาของทั้งสองเป็นประกายด้วยความสุขก่อนจากกันสุรเชษฐ์สัญญาว่าจะกลับมาหาสร้อยอีกนับจากวันนั้นสร้อยก็มักจะยืนมองท้องฟ้าบ่อยๆหวังว่าจะมีพายุมาอีกครั้งเพราะนั่นหมายถึงโอกาสที่เธอจะได้พบกับสุรเชษฐ์อีกโดยไม่รู้เลยว่าความรักครั้งนี้จะนำพาเธอไปสู่โชคชะตาอันไม่คาดฝันหลายสัปดาห์ผ่านไปสุรเชษฐ์แอบมาพบสร้อยบ่อยครั้งทั้งคู่ใช้เวลาด้วยกันท่ามกลางธรรมชาติอันงดงามที่ริมทะเลวันหนึ่งสุรเชษฐ์ชวนสร้อยไปเที่ยวบนภูเขาใกล้หมู่บ้านสร้อยข้าอยากพาเจ้าไปดูอะไรสักอย่างสุรเชษฐ์กระซิบพางจูงมือสร้อยเดินขึ้นเขาเมื่อถึงยอดเขาทั้งคู่พบกับวิวทิวทัศน์ที่สวยงามตระการตาทะเลสีครามทอดยาวสุดลูกหูลูกตาท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวระยิบระยับและพระจันทร์เต็มดวงส่องแสงนวลตาสวยจังเลยเจ้าค่ะสร้อยเอ่ยอย่างตื่นตะลึงสุรเชษฐ์คุกเข่าลงตรงหน้าสร้อยหยิบแหวนวงงามออกมาสร้อยเจ้ายอมแต่งงานกับข้าไหมสร้อยตกใจแต่ก็ดีใจจนน้ำตาคลอเจ้าค่ะข้ายอมเจ้าค่ะสุรเชษฐ์สวมแหวนให้สร้อยแล้วทั้งคู่ก็กอดกันท่ามกลางแสงจันทร์
เรามาสาบานรักกันเถอะสุรเชษฐ์เสนอให้ขุนเขาแห่งนี้เป็นพยานทั้งสองจับมือกันมองตากันอย่างหวานซึ้งและเปล่งวาจาข้าขอสาบานว่าจะรักเจ้าชั่วนิรันดร์หากผู้ใดผิดคำขอให้ต้องมาสิ้นชีวิตณหน้าผาแห่งนี้ขอให้ความรักของเราจงเป็นนิรันดร์ดังคุณเขาที่ตั้งแต่งงานนี้ขณะที่ทั้งคู่จูบกันลมพัดแผ่วเบาดอกไม้ป่าส่งกลิ่นหอมราวกับธรรมชาติกำลังอวยพรให้กับความรักของทั้งสองแต่ทันใดนั้นเสียงสุนัขเห่าหอนดังมาแต่ไกลตามด้วยเสียงตะโกนเรียกชื่อของนายน้อยสุรเชษฐ์เนี่ยแล้วคนของพ่อมาตามหาข้าสุรเชษฐ์ร้องอย่างตกใจทั้งคู่รีบวิ่งหนีลงจากเขาสุรเชษฐ์ส่งสร้อยกลับบ้านอย่างรวดเร็วก่อนจะจากกันสุรเชษฐ์กระซิบข้าจะกลับมาหาเจ้าแล้วเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปสร้อยมองตามร่างของสุรเชษฐ์ที่หายไปในความมืดหัวใจเต้นแรงด้วยความรักด้วยความกังวลหลังจากค่ำคืนแห่งคำสาบานสุรเชษฐ์ถูกพ่อของเขาจับได้ว่าแอบออกจากบ้านคำถามซักไซไล่เลียงทำให้ความลับถูกเปิดเผยพ่อของเขาโกรธมากลูกเศรษฐีอย่างเจ้าจะไปแต่งงานกับเด็กหญิงกำพร้าจากหมู่บ้านชาวประมงไม่มีทางพ่อของสุรเชษฐ์ตวาดลั่นสุรเชษฐ์พยายามอธิบายท่านพ่อสร้อยเป็นคนดีเธอกล้าหาญและมีน้ำใจพ่อข้าไม่สนใจเจ้าต้องแต่งงานกับลูกสาวเศรษฐีเท่านั้นพ่อของเขาตัดบทจากนั้นพ่อของเขาก็สั่งให้คนเฝ้าสุรเชษฐ์ตลอดเวลาห้ามออกจากบ้านด้วยเด็ดขาดสุรเชษฐ์ทุกข์ใจมากเขาคิดถึงสร้อยแทบขาดใจวันหนึ่งขณะที่เขากำลังนั่งเศร้าอยู่ในสวนสาวใช้คนสนิทชื่อแก้วตาเดินเข้ามากระซิบคุณชายเจ้าคะข้าช่วยคุณชายได้นะเจ้าคะแก้วตาพูดเบาๆข้ารู้จักอุโมงค์ลับใต้บ้านมันทอดยาวไปถึงชายหาดคุณชายสามารถใช้มันหนีออกไปได้ดวงตาของสุรเชษฐ์เป็นประกายขึ้นมาทันทีจริงหรือแก้วตาเจ้าจะช่วยข้าได้จริงๆหรือแต่เราต้องรอจังหวะที่เหมาะสมคุณชายต้องทำเป็นว่ายอมรับคำสั่งของท่านเศรษฐีเพื่อไม่ให้ท่านสงสัยสุรเชษฐ์ตกลงเขาเริ่มแสดงท่าทีนอบน้อมต่อบิดาทำให้การเฝ้าระวังของเขาเริ่มหย่อนลงในขณะเดียวกันที่บ้านของสร้อยเธอรอคอยสุรเชษฐ์อย่างกระวนกระวายไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่งมีชายแปลกหน้าคนหนึ่งแอบมากระซิบบอกเธอคุณหนูสร้อยใช่ไหมขอรับข้ามีข่าวจากคุณชายสุรเชษฐ์ชายคนนั้นพูดคุณชายถูกกักบริเวณแต่กำลังวางแผนหนีมาหาคุณหนูเขาให้คุณหนูรอที่หาดเล็กๆทางใต้ของหมู่บ้านในคืนเดือนมืดสร้อยตื่นเต้นและดีใจเธอตัดสินใจเก็บความลับนี้ไว้ไม่บอกใครแม้แต่ยายของเธอทั้งสองฝ่ายต่างรอคอยวันที่จะได้พบกันอีกครั้งโดยไม่รู้เลยว่ามีบางคนแอบได้ยินการสนทนาลับนี้และกำลังวางแผนบางอย่างที่จะทำลายความรักของพวกเขาบ้านของสุรเชษฐ์คึกคักไปด้วยการเตรียมงานมั่นพ่อของเขาประกาศว่าสุรเชษฐ์จะมั่นกับนางสาวทองกวาวลูกสาวเพื่อเศรษฐีของเขาภายในอีก7 วันสุรเชษฐ์ทำทีเป็นยอมรับแต่ในใจกลับวางแผนหนีอย่างแยบยลคืนหนึ่งสุรเชษฐ์แอบพบกับแก้วตาในห้องใต้หลังคาแก้วตาเจ้าต้องช่วยข้านะสุรเชษฐ์กระซิบข้าจะหนีในคืนงานมั่นแก้วตาตกใจแต่คุณชายมันอันตรายนะเจ้าคะข้าไม่มีทางเลือกสุรเชษฐ์ยืนยันเจ้าช่วยลอบส่งข่าวให้สร้อยด้วยบอกเธอให้รอข้าที่เชิงเขาในคืนนั้นขณะเดียวกันที่บ้านของสร้อยยายของเธอสังเกตเห็นความผิดปกติหลานนักเจ้าดูกระสับกระส่ายตลอดเวลามีอะไรหรือเปล่ายายถามสร้อยลังเลแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจเล่าความจริงทั้งหมดให้ยายฟังยายฟังอย่างตั้งใจแล้วถอนหายใจยายเข้าใจความรู้สึกของเจ้ายายพูดอย่างอ่อนโยนแต่เจ้าต้องระวังอย่าให้ใครรู้เรื่องนี้เชียวในขณะที่สุรเชษฐ์กับแก้วตาวางแผนฝ่ายทองกวาวคู่มั่นของสุรเชษฐ์กลับไม่พอใจที่เขาไม่สนใจเธอเลยเธอจึงแอบสะกดรอยตามสุรเชษฐ์และได้ยินการสนทนาลับระหว่างสุรเชษฐ์กับแก้วตาทองกวาวโกรธมากเธอตัดสินใจจะไปบอกพ่อของสุรเชษฐ์
แต่แล้วก็เปลี่ยนใจคิดว่าจะใช้ความรักนี้เป็นประโยชน์วันงานมั่นมาถึงบ้านของสุรเชษฐ์ประดับประดาอย่างงดงามแขกเรือมามากมายมาร่วมงานสุรเชษฐ์แต่งตัวหล่อเหลาแต่ในใจกับนักพลอยหลังเวลาที่จะหนีขณะที่พิธีกำลังจะเริ่มทองกวาวเดินมาหาสุรเชษฐ์คุณชายเจ้าคะเธอกระซิบข้ารู้แผนการของท่านแล้วสุรเชษฐ์ตกใจแต่พยายามทำเป็นไม่ดูเรื่องจะพูดเรื่องอะไรหรือทองกวาวยิ้มเย็นอย่ามาแกล้งโง่เลยเจ้าค่ะถ้าท่านไม่อยากให้ใครรู้ก็ต้องทำตามที่ข้าบอกสุรเชษฐ์รู้สึกหนาวสะท้านเขาจะทำอย่างไรดีแผนการจะล้มเหลวหรือไม่แล้วสร้อยจะลอยอยู่ที่เชิงเขาโดยเปล่าประโยชน์หรือเปล่าในขณะที่ความวุ่นวายกำลังจะเกิดขึ้นเสียงระฆังดังขึ้นพิธีมั่นกำลังจะเริ่มต้นแล้วเสียงดนตรีบรรเลงกึกก้องทั่วงานแต่งแขกเรือนับร้อยนั่งรอชมพิธีมั่นอย่างใจจดใจจ่อสุรเชษฐ์ยืนนิ่งราวกับรูปปั้นใจเต้นแรงด้วยความกังวลทันใดนั้นเสียงโวยวายดังมาจากประตูหน้าบ้านไฟไหม้ไฟไหม้เสียงตะโกนลั่นผู้คนแตกตื่นวิ่งกันโอลหม่านสุรเชษฐ์ฉวยโอกาสนี้วิ่งหนีออกประตูหลังแต่ทองกวาวทันเห็นเข้าจับตัวเขาไว้คุณชายสุรเชษฐ์กำลังหนีทองกวาวตะโกนพ่อของสุรเชษฐ์หันขวับเห็นลูกชายวิ่งหายลับไปในความมืดไล่ตามไปอย่าให้มันหนีรอดขณะเดียวกันที่เชิงเขาสร้อยยืนรออย่างกระวนกระวายเธอได้ยินเสียงฝีเท้าม้าใกล้เข้ามาหัวใจเต้นแรงคิดว่าเป็นสุรเชษฐ์แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นมองกลับพบว่าเป็นชายแปลกหน้าคนหนึ่งท่านคือคุณหนูสร้อยใช่ไหมชายคนนั้นถามคุณชายสุรเชษฐ์ส่งข้ามารับท่านสร้อยลังเลไม่แน่ใจว่าควรเชื่อหรือไม่แต่แล้วเสียงเอะอะโวยวายก็ดังมาแต่ไกลรีบขึ้นมาเถอะขอรับชายคนนั้นร้องบอกพวกเขากำลังไล่ล่าคุณชายสุรเชษฐ์เราต้องรีบไปช่วยเขาด้วยความรักและห่วงใยสร้อยตัดสินใจขึ้นม้าไปกับชายคนนั้นโดยไม่รู้เลยว่านี่เป็นกับดักที่ทองกวาววางไว้สุรเชษฐ์หลังจากวิ่งหนีอย่างไม่คาดคิดชีวิตเขาก็มาถึงเชิงเขาแต่กลับไม่พบสร้อยที่นั่นสร้อยเจ้าอยู่ที่ไหนสุรเชษฐ์ตะโกนเรียกมีแต่เพียงเสียงคลื่นตอบกลับมาขณะที่สุรเชษฐ์กำลังสับสนเสียงฝีม้าเท้าก็ดังใกล้เข้ามาสุรเชษฐ์รีบซ่อนตัวหลังโขดหินทันใดนั้นเขาก็เห็นม้าตัวหนึ่งควบผ่านไปบนหลังม้าคือสร้อยและชายแปลกหน้าสร้อยสุรเชษฐ์ตะโกนสุดเสียงแต่เสียงคลื่นกลบเสียงของเขาสุรเชษฐ์วิ่งได้ตามอย่างสุดกำลังแต่ม้าเร็วเกินไปเขาได้แต่มองร่างของคนรักจางหายไปในความมืดในขณะเดียวกันพ่อของสุรเชษฐ์และลูกน้องก็ตามมาถึงจับตัวไว้เขาตะโกนสั่งสุรเชษฐ์ถูกล้อมไว้ไม่มีทางหนีเขาหันไปมองทะเลอันมืดมิดที่เพิ่งพาคนรักของเขาจากไปแสงแรกของรุ่งอรุณสาดส่องเข้ามาในห้องขังที่สุรเชษฐ์ถูกกักตัวไว้เขานั่งซึมเศร้าคิดถึงสร้อยและกังวลว่าเธอจะเป็นอย่างไรบ้างทันใดนั้นประตูห้องขังก็เปิดออกแก้วตาวิ่งเข้ามาอย่างตื่นเต้นคุณชายเจ้าคะข้ามีข่าวสำคัญมาบอกแก้วตากระซิบเร็วสุรเชษฐ์ลุกพรวดขึ้นเกิดอะไรขึ้นเป็นเรื่องของสร้อยใช่ไหมแก้วตาพยักหน้าใช่เจ้าค่ะข้าได้ยินคุณหนูทองกวาวคุยกับคนรับใช้เธอจ้างคนให้ไปหลอกพาตัวคุณหนูสร้อยไปแต่ไม่รู้ว่าพาไปที่ไหนสุรเชษฐ์กำมือแน่นข้าต้องออกไปช่วยสร้อยแก้วตาเจ้าช่วยข้าได้ไหมแก้วตายิ้มอย่างมีความหวังได้เจ้าค่ะคุณชายข้ารู้วิธีที่จะพาคุณชายออกไปได้แต่เราต้องรอจนถึงกลางคืนขณะเดียวกันในกระท่อมเล็กๆกลางป่าสร้อยตื่นขึ้นมาเพราะว่าตัวเองถูกมัดไว้ปล่อยข้านะพวกเจ้าเป็นใครสร้อยตะโกนชายแปลกหน้าที่พาเธอมาเดินเข้ามาเงียบไว้เถอะยายเด็กบ้าไม่มีใครได้ยินหรอกทำไมพวกเจ้าถึงทำแบบนี้สร้อยถามอย่างโกรธแค้นก็เพราะเงินไงชายคนนั้นตอบเศรษฐีนี่จ่ายงามไม่ใช่เล่นแค่พาแกมาซ่อนไว้สักพักสร้อยนิ่งคิดเธอต้องหาทางหนีให้ได้แต่จะทำอย่างไรดีกลับมาที่บ้านของสุรเชษฐ์ทองกวาวกำลังร้อนใจเธอไม่คิดว่าแผนการจะวุ่นวายขนาดนี้แผ
ถ้าความจริงถูกเปิดเผยข้าจะทำยังไงดีเธอพึมพำกับตัวเองทันใดนั้นพ่อของสุรเชษฐ์ก็เดินเข้ามาทองกวาวเจ้ารู้อะไรเกี่ยวกับการหายตัวไปของเด็กสาวคนนั้นบ้างหรือไม่เขาถามอย่างสงสัยทองกวาวสะดุ้งไม่ทราบเลยเจ้าค่ะเธอพยายามปิดบังความจริงพ่อของสุรเชษฐ์มองด้วยสายตาคาดคั้นถ้าเจ้ารู้อะไรก็บอกข้ามาละกันขณะที่ทองกวาวกำลังจะเปิดปากเสียงโวยวายก็ดังมาจากห้องขังของสุรเชษฐ์แย่แล้วคุณชายหนีเสียงคนรับใช้ตะโกนทุกคนวิ่งกู่ไปที่ห้องขังเพราะว่าสุรเชษฐ์หายตัวไปแล้วทิ้งไว้เพียงรอยเชือกที่ถูกตัดขาดพ่อของสุรเชษฐ์หน้าซีดเผือกตามหาตัวมาให้ได้ถ้าใครรู้เห็นเป็นใจจะต้องถูกลงโทษอย่างหนักในขณะที่ความวุ่นวายกำลังเกิดขึ้นสุรเชษฐ์กำลังมุ่งหน้าไปช่วยสร้อยโดยมีแก้วตาคอยช่วยเหลือกดทนนะสร้อยข้ากำลังไปสุรเชษฐ์คิดในใจพลางเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้นแสงจันทร์สาดส่องผ่านเรือนยอดไม้ขณะที่สุรเชษฐ์และแก้วตาเร่งฝีเท้าและเลาะไปตามป่าทึบคุณชายเจ้าคะข้าได้ยินมาว่ามีกระท่อมร้างอยู่ลึกเข้าไปในป่าแก้วตากระซิบบางทีพวกเขาอาจพาคุณหนูสร้อยไปที่นั่นสุรเชษฐ์พยักหน้าก่อนจะชะงักเมื่อได้ยินเสียงสุนัขเห่าหอนแว่วมาแย่แล้วพวกเขาใช้สุนัขล่าเนื้อตามเดาสุรเชษฐ์กล่าวอย่างตื่นตระหนกทั้งสองวิ่งอย่างไม่คาดคิดชีวิตเสียงฝีเท้าและเสียงตะโกนดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆขณะเดียวกันในกระท่อมกลางป่าสร้อยกำลังพยายามแก้เชือกที่มัดที่มือต้องหนีออกไปให้ได้เธอคิดพางเมารอบๆหาของมีคมทันใดนั้นเธอสังเกตเห็นเศษแก้วแตกอยู่มุมห้องสร้อยค่อยๆขยับตัวไปหยิบมันและเลื่อมเลื่อยเชือกอย่างระมัดระวังนอกกระท่อมชายที่จับตัวสร้อยมากำลังคุยกับคนส่งสารม้าเร็วของทองกวาวโดยมีคำสั่งให้พาสร้อยไปซ่อนที่อื่นแต่แล้วเขาก็ต้องตกใจเมื่อได้ยินเสียงโวยวายจากในกระท่อมบ้าเอ้ยยายเด็กนั่นหนีไปแล้วสร้อยวิ่งออกจากกระท่อมอย่างรวดเร็วมุ่งหน้าเข้าป่าลึกโดยไม่รู้ว่ากำลังวิ่งสวนทางกับสุรเชษฐ์ที่กำลังตามหาเธอในขณะเดียวกันที่บ้านของสุรเชษฐ์ทองกวาวถูกซักไซเล่ห์เลียงจนมุมข้าขอสารภาพเธอพูดเสียงสั่นข้าเป็นคนวางแผนทั้งหมดทองกวาวร้องไห้ฟูมฟายขณะที่พ่อของสุรเชษฐ์รีบส่งคนออกตามหาสุรเชษฐ์กลับมาที่ในป่าสุรเชษฐ์และแก้วตาวิ่งมาถึงกระท่อมร้างแต่พบว่ามันว่างเปล่าไม่นะพวกเขาพาสร้อยไปไหนแล้วสุรเชษฐ์ร้องอย่างสิ้นหวังแก้วตามองไปรอบๆและสังเกตเห็นรอยเท้าบนพื้นดินคุณชายดูนี่สิเจ้าคะรอยเท้าพวกนี้ยังใหม่อยู่เราตามไปได้ทั้งสองรีบไล่ตามรอยเท้าโดยไม่รู้ว่ากำลังวิ่งไล่ตามสร้อยที่หนีออกมาจากก่อนหน้านี้ขณะที่ความวุ่นวายกำลังดำเนินไปสร้อยวิ่งมาถึงหน้าผาสูงชันเธอหยุดชะงักไม่รู้จะไปทางไหนดีสุรเชษฐ์ท่านช่วยข้าด้วยเธอกระซิบน้ำตาคอทันใดนั้นเสียงคุ้นเคยก็ดังขึ้นสร้อยหันไปมองเธอเห็นสุรเชษฐ์ยืนอยู่ไม่ไกลทั้งสองวิ่งเข้าหากันและกอดกันแน่นข้าคิดว่าจะไม่ได้เจอเจ้าอีกแล้วสุรเชษฐ์พูดเสียงสั่นแต่ความสุขของทั้งคู่ต้องสะดุดลงเมื่อเสียงตะโกนและเห่าหอนของสุนัขดังใกล้เข้ามาพวกเขาถูกล้อมไปแล้วสุรเชษฐ์และสร้อยยืนจับมือกันแน่นมองไปรอบๆอย่างหวาดกลัวไม่รู้ว่าชะตากรรมจะพาพวกเขาไปทางไหนสุรเชษฐ์และสร้อยยืนเคียงข้างกันบนหน้าผาสูงล้อมรอบด้วยพ่อของสุรเชษฐ์คนรับใช้และสุนัขล่าเนื้อลูกเอ๋ยกลับบ้านกันเถอะพ่อของเขาเอ่ยขึ้นน้ำเสียงอ่อนลงพ่อเข้าใจแล้วพ่อขอโทษสุรเชษฐ์มองพ่อด้วยความประหลาดใจท่านพ่อหมายความว่ายังไงขอรับพ่อของสุรเชษฐ์ถอนหายใจทองกวาวสารภาพทุกอย่างแล้วพ่อโง่เขาที่ไม่เห็นความรักบริสุทธิ์ของพวกเจ้าทุกคนนิ่งงันแต่แล้วเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นไม่ข้าไม่ยอมทองกวาววิ่งออกมาจากกลุ่มคนพร้อมมีดในมือเธอวิ่งพรวดมาที่สร้อยแต่สุรเชษฐ์รวดเร็วกว่าเขาผลักสร้อยหลบและกระโดดเข้าขวางทำให้ตัวเองถูกมีดบาดเลือดไหลอาบแขนสุรเชษฐ์สร้อยร้องเสียงหลงคนรับใช้รีบเข้ามาจับกลุ่มทองกวาวขณะที่ทุกคนรุมล้อมสุรเชษฐ์ที่บาดเจ็บสร้อยกอดสุรเชษฐ์ไว้แน่นน้ำตาไหลพราก
อย่าทิ้งข้าไปนะสุรเชษฐ์ยิ้มอ่อนแรงไม่มีวันข้าสัญญาพ่อของสุรเชษฐ์เข้ามาคุกเข่าข้างลูกชายลูกพ่อขอโทษพ่อเห็นแก่ตัวเกินไปท่ามกลางความวุ่นวายแก้วตาวิ่งหายเข้าไปในป่าและกลับมาพร้อมหญิงชาราคนหนึ่งยายสร้อยร้องเรียกยายของสร้อยเดินเข้ามาในมือถือสมุนไพรกำหนึ่งอย่ากลัวไปเลยข้ามียาสมุนไพรวิเศษมันจะช่วยรักษาแผลได้ยายรีบปรุงยาและทาลงบนแผลของสุรเชษฐ์เพียงไม่นานเลือดก็หยุดไหลและแผลเริ่มสมานตัวทุกคนมองด้วยความอัศจรรย์ใจพ่อของสุรเชษฐ์ลุกขึ้นยืนสีหน้าเข่งขรึมข้าตัดสินใจแล้วสุรเชษฐ์เจ้าจงแต่งงานกับสร้อยเถิดนี่คือคู่ที่สวรรค์ลิขิตเสียงโห่ร้องยินดีดังกึกก้องทั่วบริเวณสุรเชษฐ์และสร้อยสบตากันอย่างมีความสุข3 เดือนต่อมางานแต่งงานอันยิ่งใหญ่จัดขึ้นณเชิงเขาผู้คนจากทั่วสารทิศมาร่วมงานขณะที่พิธีกำลังดำเนินไปทุกคนได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากภูเขาราวกับเสียงอวยพรชาวบ้านต่างพากันร่ำลือว่านั่นคือวิญญาณศักดิ์สิทธิ์แห่งคุณเขาที่มาอวยพรให้คู่บ่าวสาว